งานนี้เป็นการเทสใยล่องหนของ SJ ค่ะด้านบนนี่คือใช้ใยล่องหนด้านล่างนี่คือใช้ใยผ้าธรรมดา SJ ทำให้ดูเผื่อว่าใครต้องการใช้งานแบบไหนจะได้เลือกเส้นใยได้ถูกต้องนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Resin SJ ไม่อยากพลาดคลิปดีๆ อัปเดตก่อนใคร กดที่กระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งค่ะ